ทัวร์อวกาศนักบิน SpaceX กลับโลกได้แต่นาซาเหลววันที่ 16 กันยายน 2567 สื่อต่างประเทศรายงานว่าแคปซูลอวกาศของบริษัทเอกชน SpaceX สหรัฐเดินทางกลับมาจากอวกาศลงมาจอดในอ่าวเม็กซิโกรัฐฟลอริดาจบการทัวร์อวกาศนาน 5 วันพร้อมนักบิน 4 คนโดย 2 คนเป็นวิศวกรของ SpaceX อีก 1 คนเป็นอดีตนักบินกองทัพอากาศและคนสุดท้ายไอแซคแมนเจ้าของบริษัทประมวลผลบัตรเครดิตมหาเศรษฐีผู้จ่ายเงินจ้างเหมาลำพวกเขาใช้จรวดฟันค่อน9ขึ้นไปเดินในอวกาศยานอวกาศโคจรอยู่สูงจากพื้นโลกเกือบ740 กิโลเมตรและขึ้นไปที่ 1,408 กิโลเมตรสูงกว่าสถานีอวกาศนานาชาติ ISS และกล้องโทรทัศน์ฮับเบิลระหว่างการเดินทัวร์อวกาศใช้เวลาเกือบ2 ชั่วโมงทดสอบเทคโนโลยีชุดอวกาศแบบใหม่สำหรับภารกิจในอนาคตหากไปยังดาวอังคารมหาเศรษฐีไอแซคแมนเช่าเที่ยวบินเหมาลำเป็นครั้งที่ 2 กับ SpaceX และยังมีอีก 2 เที่ยวบินในโครงการสำรวจอวกาศโพลาริสที่เขาเป็นคนจ่ายเงินเองโดยไม่เปิดเผยค่าจ้างเหมาว่าใช้เงินเท่าไหร่อีลอน มัสก์มหาเศรษฐีเจ้าของบริษัท SpaceX เผยว่าได้เร่งเวลาใช้ยานสตาร์ชิพที่ไม่มีมนุษย์ควบคุมไปยังดาวอังคารภายในต้นปี 2570 หรือกว่า 2 ปีข้างหน้าเพื่อทดสอบความน่าเชื่อถือของการลงจอดบนดาวอังคารโดยสมบูรณ์หากเป็นไปด้วยดีเที่ยวบินที่มีมนุษย์ควบคุมเที่ยวแรกจะไปยังดาวอังคารในปี 2572 หรืออีก 4 ปีข้างหน้ามีเป้าหมายเพื่อก่อตั้งเมืองบนดาวอังคารที่สามารถพึ่งพาตนเองได้ภายในปี 2588 หรือ 20 ปีแต่ดูเหมือนความก้าวหน้าด้านอวกาศของบริษัท SpaceX จะล้ำเส้นองค์การอวกาศนาซาไปแล้วพลตรีชาวบนเดนนาวิกโยธินสหรัฐอดีตหัวหน้าองค์การนาซาฟันธงว่าการส่งมนุษย์ไปดาวอังคารต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างประเทศแสดงความสงสัยในศักยภาพของบริษัทเอกชนในการส่งมนุษย์ไปยังดาวอังคารเพียงลำพังเขาอ้างว่าการไปอวกาศเป็นเรื่องยากมากยากจริงๆที่จะไปที่ใดสักแห่งเช่นดวงจันทร์และยากจริงๆที่จะพูดถึงการส่งมนุษย์ไปยังดาวอังคารแม้ว่าจะมีบุคลากรจำนวนมากเขาคาดว่าการส่งมนุษย์ไปอยู่บนดาวอังคารคือช่วงปี 2573 ส่วนบิล เนลสันผู้บริหารนาซาคนปัจจุบันคาดว่าจะเป็นปี 2583 เพราะนาซาเคยมีแผนจะไปดวงจันทร์โดยโครงการอาร์เทมิสมูนในปี 2562 จ้างเหมาบริษัท SpaceX ใช้จรวดขนส่ง Super Heavy Space Launch System ที่บรรทุกยานอวกาศโอไรอันไปโคจรรอบดวงจันทร์และเดินทางกลับมายังโลกผ่านมา 5 ปีจนถึงบัดนี้นาซาก็ยังพามนุษย์ไปดวงจันทร์ด้วยยานอาร์เทมิสไม่ได้จึงเลื่อนไปปี 2568 ประเมินว่าองค์การอวกาศนาซาเริ่มถูกบริษัทเอกชน SpaceX แย่งซีนด้านอวกาศกีดกันออกห่างช่วงหลัง SpaceX รับงานจากมหาเศรษฐีเช่าเหมาลำหารายได้เองโดยไม่มีส่วนร่วมใดจากนาซาไม่พึ่งพิงหรือต่อยอดระบบใดๆของนาซาทุกอย่างพัฒนาขึ้นมาใหม่ทั้งหมดแถมประสบผลสำเร็จกว่ากลายเป็นนาซาต้องพึ่งพิง SpaceX เพียงฝ่ายเดียวแม้แต่นักบิน2 รายที่ติดค้างในสถานีอวกาศก็ตอกย้ำแล้วว่านาซาพากลับโลกมาเองไม่ได้ต้องร้องขอจ้างบริษัท SpaceX จึงได้คิวปี 2568 ยิ่งโครงการพามนุษย์ไปดาวอังคาร SpaceX ไม่เห็นนาซาอยู่ในสายตาด้วยซ้ำจึงลุยทำเดี่ยวจนถูกผู้บริหารนาซาตาขวางและไม่เชื่อมั่นเอกชนว่าจะทำลำพังได้ดังนั้นการแปะโลโก้นาซาที่ยานอวกาศต่างๆจึงมิได้หมายความว่าสิ่งนั้นคือนาซาทำเพราะเอกชนของเขาก็ยังไม่ปลื้มนั่นเองโปรดกดไลค์กดแชร์พร้อมกดปุ่มติดตามไว้แจ้งเตือนตอนต่อไป